ตัดอะคริลิกนะครับทำแบบง่ายๆครับเราใช้วุ้นเครื่องเรือนแบบนี้แล้วก็ล็อกน็อต4 มุมนะครับมาดูวิธีขั้นตอนการทำเลยครับ